วัสดีค่ะวันนี้เอาเมนูเต้าหู้ลดน้ำหนักมาด้วยกัน4เมนูนะคะซึ่งทั้ง4เมนูคนทานเจทานได้เราไปเริ่มเมนูแซ่บๆเมนูแรกกับราบเต้าหู้เจกันเลยค่ะเราจะใช้เต้าหู้เจนะคะเต้าหู้นะคะครึ่งก้อนค่ะต้มในน้ำเดือดสนิทต้มในน้ำเดือดนะคะแล้วก็พักส่วนนี้ไว้เราเริ่มหั่นเห็ดกันเลยค่ะอันนี้นะคะเห็ดหูหนูดำนะคะหั่นแล้วเรามาจัดการเต้าหู้กันนะคะโดยที่เราจะสับเต้าหู้นะคะที่เราลวกเรียบร้อยแล้วนะคะสับในลักษณะอย่างนี้เลยจ้าสับให้ละเอียดที่สุดนะคะนี่ค่ะได้แล้วเราละเอียดขนาดนี้เรามาเริ่มขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะเราจะเอาเห็ดนะคะไปนาบในกระทะเทฟลอนกันนะคะซึ่งเห็ดนะคะก็มีเห็ดนางฟ้าเห็ดหูหนูดำนะคะทั้ง2อย่างนะคะเริ่มนะคะนาบแล้วก็ผัดให้พอเห็ดสลดนะคะเหมือนประมาณว่าสุกนะจ๊ะไม่ต้องใส่อะไรเลยในขั้นตอนนี้น้ำจากเห็ดมันก็ออกมาอย่างนี้เลยจ้าหลังจากนั้นเรามาทำในส่วนต่อไปกันเลยจ้าส่วนต่อไปนะคะเราจะใช้ซีอิ๊วขาวเจนะคะ3ช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยค่ะและตามด้วยน้ำมะนาว3ช้อนโต๊ะค่ะและตามด้วยพริกป่นนะ2ช้อนชาพริกป่นตามชอบได้เลยและตามด้วยนะคะสารแทนความหวานนะคะประมาณ1ช้อนชานะคะซึ่งอาจจะใช้น้ำตาลก็ได้นะคะและตามด้วยเห็ดทั้งหมดเลยจ้าคุกนะจ๊ะเอาเห็ดทั้งหมดคุกเข้าไปด้วยกันอย่างนี้เลยหลังจากนั้นตามด้วยใบสะระแหน่กับผักชีฝรั่งจ้าเพื่อความหอมนั่นเองเป็นไงจัดจานเสิร์ฟแล้วโปรตีนเน้นลดน้ำหนักได้คนทานเจก็ทานได้เราไปดูเมนูที่2กันผัดเต้าหู้พริกไทยดำนะคะข้าวโพดอ่อนค่ะเราไปเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะซึ่งเราจะใช้นะคะเต้าหู้แผ่นนะคะหั่นชิ้นบางๆเลยค่ะหลังจากนั้นหั่นขึ้นช่ายค่ะเป็นท่อนๆนะคะตามด้วยหั่นด้วยข้าวโพดอ่อนนะคะอยู่ประมาณ10ฝักค่ะหั่นเฉียงๆค่ะเพื่อได้ความสวยงามหลังจากนั้นนะคะเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยเราจะใช้น้ำมันมะกอกนะคะประมาณ1ช้อนโต๊ะตามด้วยเต้าหู้ที่เราหั่นไว้นะคะผัดค่ะพอสุกนะคะพอหอมนะคะเหลืองๆหน่อยนึงใส่นะคะในส่วนของข้าวโพดอ่อนลงไปเลยค่ะหลังจากนั้นใส่ขึ้นช่ายที่เราหั่นไว้นะคะลงไปค่ะใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะและใส่ซอสน้ำมันหอยเจลงไปนะคะสูตรโลโซเดียมรวมถึงซีอิ๊วขาวสูตรโลโซเดียมนะคะหลังจากนั้นผัดให้เข้ากันค่ะผัดจนข้าวโพดอ่อนสุกนะคะหลังจากนั้นค่ะให้เราใส่พริกไทยดำลงไปค่ะ1ช้อนชานะคะและตามด้วยแครอทที่หั่นฝอยค่ะแค่นี้นะคะเราก็จะได้เมนูนะคะเต้าหู้แค่นี้นะคะเราก็จะได้เมนูเต้าหู้ผัดข้าวโพดอ่อนพริกไทยดำเจแบบง่ายๆและใช้ความรวดเร็วค่ะเดี๋ยวเราไปดูเมนูที่2กันค่ะ
นะคะพอบางๆค่ะอย่างนี้นะคะลักษณะอย่างนี้ให้เป็นสี่เหลี่ยมค่ะหลังจากนั้นค่ะหั่นเห็ดเข็มทองค่ะหั่นให้เป็นท่อนนะคะและตามด้วยหั่นพริกนะคะหั่นแบบเฉียงๆค่ะทีนี้นะคะเอาทุกอย่างเราไปล้างกันให้เรียบร้อยแล้วเราก็จะใช้น้ำมันมะกอกในการปรุงอาหารนะคะก็ใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะโดยประมาณนะคะแล้วทีนี้นะคะเราจะใช้พริกลงไปเลยค่ะทอดพริกพอหอมนะคะและใส่นะคะในส่วนของเต้าหู้แข็งลงไปค่ะผัดนะคะพอหอมแล้วก็กรอบๆนิดนึงนะคะแล้วจะใส่เจ้าเห็ดเข็มทองลงไปเลยนะคะเห็ดเข็มทองเราไม่ต้องใส่น้ำเพิ่มเลยค่ะเพราะจะมีน้ำออกจากเห็ดเห็นได้ไหมคะนั่นแหละค่ะซึ่งตรงเราจะอาศัยความหวานจากเห็ดเข็มทองนั่นเองค่ะหลังจากนั้นเราจะใช้น้ำมันหอยเจนะคะประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะซึ่งเราจะเลือกสูตรโลโซเดียมนะคะและตามด้วยนะคะซีอิ๊วขาวเจนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะสูตรโลโซเดียมเหมือนกันค่ะให้เราแช่เห็ดหอมจำนวน2ดอกลงไปในน้ำก่อนค่ะตามด้วยนะคะวุ้นเส้นอีก1ห่อค่ะแช่นะคะจน10นาทีนะคะหลังจากนั้นเราเริ่มตัดกันเลยค่ะโดยที่เราจะตัดวุ้นเส้นนะคะออกนะคะเป็นชิ้นนะคะ โดยที่ใช้กรรไกรตัดนะคะค่อยๆตัดนะคะหลังจากนั้นนะคะให้ตัดเห็ดหอมผ่าออก4แฉกนะคะตามด้วยนะคะการผ่านะคะในส่วนของเต้าหู้นะคะผ่าเป็น4แฉกลักษณะอย่างนี้เลยค่ะและหลังจากนั้นนะคะหั่นในส่วนของขึ้นฉ่ายกันนะคะโดยที่เราจะต้องเก็บรากไว้ด้วยนะคะแล้วก็หั่นขึ้นฉ่ายที่เหลือนะคะเป็นท่อนๆค่ะหั่นขิงแก่นะคะจำนวน3แว่นค่ะในส่วนของซอสหอยนางรมนะคะลำข้าวก็ได้นะคะนิดนึงเอาเต้าหู้นะคะที่หั่นไว้ใส่ลงไปค่ะผัดให้พอเหลืองๆนะหน้ากระทะค่ะเพราะว่าเราทำเป็นประมาณเป็นครีมด้วยในตัวนะคะทุกอย่างนะคะจะต้องแบบโซเดียมเรื่องนั้นเลยนะคะเพราะบางทีผู้สูงอายุกินเจเนี่ยก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะคะหน้าไปนะคะในลักษณะนี้ค่ะเอาเห็ดหอมนะคะที่หั่นไว้ใส่ลงไปค่ะผัดให้เข้ากันนะคะพอหอมๆนะคะสักครู่หลังจากนั้นค่ะช่ายนะคะรากขึ้นช่ายและขึ้นช่าย
ปิดกระทะปิดอย่างนี้นะคะปิดไว้อบไว้ประมาณ5นาทีค่ะเสร็จไปแล้วค่ะเป็นไงมั่งทั้ง3เมนูนะคะทำไม่ยากเลยนะคะลองไปทำกันดูสำหรับคนลดน้ำหนักทุกคนค่ะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปกับอาหารเจลดน้ำหนักค่ะ